สนับสนุนโดยยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเปิดเผยภาพและข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียระบุว่าดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับแจ้งจากท่านทูตไทยที่อิสราเอลเมื่อครู่ยืนยันว่าตัวประกันคนไทย5 คนได้รับการปล่อยตัวออกจากกาซาแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการผลักดันต่อเนื่องและเราทุกคนรอคอยมานานรัฐบาลไทยขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกาตาร์อียิปต์อิหร่านตุรกีสหรัฐและมิตรประเทศรวมทั้งสภากาชาดสากลสำหรับความช่วยเหลือทุกอย่างและขอบคุณอิสราเอลที่ช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้คนไทยทั้ง5 คนในการเดินทางกลับประเทศดิฉันได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งประสานกับฝ่ายอิสราเอลเพื่อให้พวกเขาได้เดินทางกลับไทยอย่างปลอดภัยโดยดิฉันได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินทางไปอิสราเอลเพื่อกำกับดูแลให้ท่านทั้ง5ได้กลับสู่อ้อมกอดครอบครัวโดยเร็วดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนไทยที่ยังคงเหลืออยู่ในกาซาจะถูกปล่อยตัวและกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยเช่นกันขณะที่นายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวถึงการปล่อยตัวประกันคนไทยจากฉนวนกาซาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมจากทางบ้าน Facebook Live นะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่กรุณามาเข้าร่วมการแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเรียนว่าวันนี้เรามีข่าวดีนะครับที่เรารอคอยมากว่า15 เดือนแล้วนะครับข่าวดีดังกล่าวก็คือวันนี้กระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟว่าตัวประกันคนไทยจำนวน5 คนนะครับได้รับการปล่อยตัวจากกาซาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเวลาประเทศไทยนะครับโดยตัวประกันทั้งหมดกำลังอยู่ในระหว่างการถูกนำตัวไปที่ปลอดภัยและเพื่อตรวจเช็ครักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับเรารัฐบาลไทยนะครับมีเจ้าหน้าที่รวมถึงของสถานเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่เข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวไทยทั้ง5 ท่านแล้วนะครับพร้อมทั้งได้ติดต่อครอบครัวของพี่น้องชาวไทยทั้ง5 คนโดยทันทีแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็มีกำหนดจะเดินทางไปต้อนรับและอำนวยความสะดวกด้วยนะครับเพื่อให้พี่น้องคนไทยได้รับการดูแลและสามารถเดินทางกลับไทยได้โดยเร็วส่วนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปคืนนี้กับทีมงานเป็นทีมล่วงหน้านะครับกระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อกับครอบครัวของพี่น้องชาวไทยทั้ง5 คนที่ได้รับการปล่อยตัวและในโอกาสนี้ขอแสดงความขอบคุณมายังกาตาร์ยังอียิปต์อิหร่านตุรกีสหรัฐและมิตรประเทศอื่นๆของเรานะครับรวมถึงสภากาชาดสากลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีบทบาทสำคัญในการปล่อยตัวประกันคนไทยในฉนวนกาซาและต้องขอขอบคุณอิสราเอลที่ช่วยดูแลและอำนวยความสะดวกให้คนไทยทั้ง5 คนในการเดินทางกลับประเทศไทยครับในชั้นนี้เรามีคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วทั้งหมด46 ท่านนะครับตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว28 คนและยังมีตัวประกันคนไทยอีก1 ท่านที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการอย่างเต็มที่จะพยายามอย่างไม่หยุดหย่อนต่อไปนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวประกันคนไทยอีก1 ท่านและตัวประกันที่เหลืออยู่ทั้งหมดในฉนวนกาซาจะได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เดินทางกลับสู่มาตุภูมิและพบปะกับครอบครัวอย่างปลอดภัยนะครับรายชื่อตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้นะครับตามที่ผมได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟมีดังนี้นะครับ 1. นายวัชระศรีอ้วน 2. นายพงศักดิ์แทนนา 3. นายเสถียรสุวรรณคำ 4. นายสุรศักดิ์ลำเนา
และ5นายบรรวัชระแท้เท้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ข่าวดีนะครับเป็นสิ่งที่ผมจะขอนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งกับครอบครัวของทุกท่านนะครับ Now I will summarize the briefing I just briefed the Thai media in English. First of all, I would really like to thank the members of the media for joining us this late evening. However, tonight I have good news regarding that something we've been waiting for the past 15 months. The Ministry of Foreign Affairs has received confirmation from the Royal Thai Embassy in Tel Aviv that 5 Thai hostages have been released from Gaza earlier this evening, Thailand time. They have now been transferred to a hospital for medical treatment. They are being transferred actually for medical treatment. Currently, there are officials from the Royal Thai Embassy and the Ministry of Foreign Affairs on the ground to assist and coordinate with the Israeli authorities to ensure their immediate care and contact their families in Thailand. The Minister of Foreign Affairs will travel to Israel tomorrow to meet with the recently released hostages and ensure their speedy return. The Vice Minister is also leaving tonight with a smaller team. The Ministry of Foreign Affairs wishes to express our heartfelt congratulations to the families of the released hostages, as well as to extend its deep appreciation to Qatar, Egypt, Iran, Turkey, the United States, and other friendly countries, as well as the international community of the Red Cross and all parties involved for their instrumental roles, which contributed to the release of the Thai hostages in the Gaza Strip, and of course to the Israeli for taking care of them and facilitating their return to their homeland. At this stage, the total number of Thai nationals affected include 46 fatalities, 28 released hostages, and 1 remaining hostage. The Ministry of Foreign Affairs will, quote, continue to undertake all efforts possible in this regard and sincerely hopes that the remaining Thai hostage and all remaining hostages in the Gaza Strip will be released as soon as possible so that they can safely return to their homeland and their beloved families. For the list of hostages released today, I have been informed by the Royal Thai Embassy in Tel Aviv of their names as follow. First, Mr. Wachara Si Uwan. Second, Mr. Pongsak Tana. Third, Mr. Satien Suwannakam. Fourth, Mr. Surasak Lamnao. And fifth, Mr. Ban Wachara Satao. And I would like to add that they are all in good health. And that's all I have for tonight regarding the release of the Thai hostages. And now the floor is open for any possible questions. I'll answer in Thai and English. Thank you. ครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับตอนนี้กระบวนการลำดับต้นเลยเนี่ยก็คือตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วเนี่ยกำลังได้รับการดูแลนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คสุขภาพนะครับอย่างที่บอกนะครับเขาถูกจับไว้15เดือนดังนั้นก็อาจจะต้องตรวจเช็คสุขภาพอย่างละเอียดว่าอยู่ในสภาพที่จะเดินทางกลับมาได้อย่างเมื่อไหร่นะฮะในวันพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศตัวผมเองด้วยนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในทีมนะครับมีกรมการกงสุลและกรมที่เกี่ยวข้องก็จะเดินทางไปเพื่อพบปะเจอกับคนไทยทั้ง5ในระหว่างนี้สถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อกับทาง
ญาติของตัวประกันทั้ง5เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนในชั้นต้นเนี่ยเราเห็นว่าสุขภาพของทั้ง5ท่านอยู่แข็งแรงดีนะครับอย่างไรก็ดีก็ต้องตรวจเช็คนะฮะก็หวังว่าเขาทั้ง5ท่านเนี่ยคงจะได้กลับไทยในโอกาสแรกโดยเร็วๆนี้นะครับอันนั้นก็คิดว่าในกระบวนการกลับไทยก็น่าจะพูดได้ประมาณนี้ก่อนนะครับใช่ครับอีก1ท่านครับใช่ครับยังไม่ทราบครับผมยังไม่สามารถยืนยันสถานะของตัวประกันอีก1ท่านนะครับแต่อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเรากระทรวงต่างประเทศจะผลักดันอย่างเต็มที่นะครับทั้งที่จากประเทศไทยในการคุยกับประเทศต่างๆนะครับที่สามารถคุยกับทางฮามาสได้รวมถึงสถานเอกอัครราชทูตเรานะฮะในการที่จะพยายามให้ตัวประกันอีก1ท่านเนี่ยได้กลับไทยในโอกาสแรกโดยเร็วที่สุดครับ Do you have any reason as to why that one hostage has not been released, Kap Kundikondet? And second question, the Israeli government has also stopped funding for the UNRWA. This is an organization that Thailand has given substantial support to in the last few years. What is your view? Do you have a comment on this cessation of aid, and what are you planning to do in terms of your continued support for UNRWA in future? I'll start with your second question first. I have no comments, first of all, on the cessation of support by other countries. However, Thailand, we will continue to support because it's, as you know, Thailand has always been on the forefront of the humanitarian initiatives. On your second question, the one hostage that has not been, we have not been informed about him yet as to his status, so I cannot confirm his status. However, as I've mentioned, the Ministry of Foreign Affairs, along with our embassy in Tel Aviv, will do our utmost and we'll do our best to secure his return as soon as possible. We are still optimistic that he shall be returning home soon. Can I just also follow up? This is it's still a long way away from the actual settlement of the whole Gaza issue. As you know, there's been now calls for the cleansing of Gaza to get people out of there. From a broader perspective, how do you see, what does the Thai government feel about these? And are you coordinating with other ASEAN countries to actually have a stand on this so that these kind of things, which are completely something that you all have, the ASEAN and even Thailand has completely stood against, do you plan to take a stand on this matter, or will it just be taken on a case-by-case basis? The issues of the confrontation there has always been discussed in the ASEAN framework. As you know, it has been reported. Thailand is possibly one of the most affected because we have hostages there. That aside, ASEAN has always called for peace in the Gaza Strip. And Thailand itself supports the two-state solution and peaceful solution. We would wish that any confrontation and the ceasefire will be sustainable and that peace will come back on a sustainable manner as soon as possible. One second, your mic is not working. Okay. I think you've already answered this question in Thai, but if I may in English, when are the hostages likely to return? Okay, I cannot confirm as for the exact number of days. As I have said in Thai,
currently being transported for a medical checkup in Israel. Although they look to be in good health, they seem to be in good health. They have been in captivity for 15 months, so it really depends on their physical condition as well as the clearance with paperwork that's going to be done by our embassy. I would think that they should be able to return to Thailand within 10 days. Any further questions? If not, I thank you very much. ขอบคุณท่านที่รับชมจากทางบ้านนะครับขอบคุณมากทางพี่น้องสื่อมวลชนที่มาอยู่ที่นี่ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ